จิตตะเมทริกซ์เนี่ยเป็นบทพิสูจน์ของจิตตะอันแรกสุดหลังจากที่ทำจิตตะสกอร์จิตตะไลน์ขึ้นมาถูกไหมครับอย่างพวกผมก็จะเป็นเอนจิเนียร์แล้วชอบตรรกะและเหตุและผลและต้องพิสูจน์ด้วยว่าสิ่งที่ทำมันควรจะใช้ได้จริงนะครับอย่างผมเองลงทุนเนี่ยใช้หลักการนี้อยู่แล้วแต่ไม่ได้มานั่งคำนวณทุกบริษัทขนาดนี้พอสามารถคำนวณทุกบริษัทในตลาดหุ้นได้ก็เลยยิ่งน่าสนุกว่าแล้วหลักการนี้มันใช้ได้ผลจริงๆหรือเปล่านะครับก็เลยนำหุ้นทุกหุ้นมาพลอตตามกราฟโดยแกน X ก็คือจิตตะสกอร์ก็คือบริษัทที่แย่จนถึงบริษัทที่ยอดเยี่ยมแกน Y ก็คือความถูกแพงของหุ้นเทียบกับจิตตะไลน์ถ้าแกน Y price score คือ5เนี่ยคือราคาหุ้นอยู่ตรงจิตตะไลน์เป๊ะคือเป็นราคาที่เหมาะสมถ้าแกน Y คือ10ก็คือราคาหุ้นถูกกว่าจิตตะไลน์มากคุ้มมากถ้าแกน Y คือ0คือราคาหุ้นแพงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทที่ดีในราคาที่ถูกเนี่ยตามกราฟแล้วมันต้องอยู่ควอดแลนด์ไหนครับ1 2 3 4 2ถูกไหมครับหุ้นดีราคาถูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบทพิสูจน์ตอนแรกเป็นการพิสูจน์ระยะยาวก็จะเอาหุ้นมาพลอตลงไปในนี้ทั้งหมดแล้วก็ดูว่าอีก5ปีถัดมาจะเป็นยังไงซึ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตำแหน่งที่หุ้นอยู่คือ2007แล้วก็มาดูปี2000สิ้นปี2012 5ปีซึ่ง2007เป็นช่วงที่ตลาดพีคอยู่แล้วราคาหุ้นแพงมากอยู่แล้วเพราะนั้นจะไม่ได้รับอิทธิพลจากการซื้อหุ้นในราคาถูกแน่นอนถูกไหมครับเพราะนั้นหลังจาก5ปีผ่านมาเนี่ยสีเขียวคือหุ้นที่ได้กำไรสีแดงคือหุ้นที่ขาดทุนนะครับแต่ไม่ได้บอกขาดทุนกำไรเท่าไหร่เพราะอย่างแรกสุดคือเอาให้ชัวร์ว่าซื้อหุ้นในจุดที่ดีเนี่ยโอกาสขาดทุนแทบไม่มีเลยก็โอเคแล้วก็จะเห็นว่าหุ้นส่วนมากที่อยู่ในโซนหุ้นดีราคาถูกเนี่ยก็จะกำไรเกือบทั้งหมดแล้วยิ่งถอยลงมาข้างล่างเท่าไหร่หุ้นแย่ราคาแพงก็จะยิ่งมีสีแดงเถือกขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกได้เป็นไงครับเราก็อยากลงทุนในยูนิเวอร์สที่มันมีโอกาสกำไรสูงๆเดียวก็จบแล้วซึ่งจิตตะก็จะช่วยตรงนั้นได้แน่นอนถูกไหมครับในยูนิเวอร์สขวาบนเนี่ยมันอาจจะ10หุ้นอาจจะมีโอกาสกำไรสัก8หุ้นเราเลือกยังไงก็ตามมีโอกาสชนะมากกว่าแพ้อยู่แล้วแต่ในข้างล่างจะเห็นว่า10หุ้นอาจจะมีกำไรสัก2หุ้นก็ได้ซึ่งแบบนั้นเราต้องใช้ความเก่งมากๆในการเลือกหรือต้องดูอะไรเยอะเพื่อคัดหุ้นที่จะได้กำไรจากหุ้นจำนวนมากที่ไม่กำไรก็ต้องดูว่าอย่างไหนมันง่ายกว่ากันถูกไหมครับเท่านั้นเองแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็คืออะไรครับดูตรงนี้ครับจิตตะสกอร์ที่เกิน5กับจิตตะสกอร์ที่ต่ำกว่า5จะเห็นความแตกต่างอย่างหนึ่งคืออะไรครับจิตตะสกอร์ที่เกิน5ไปอ่ะโดยรวมแล้วโอกาสกำไรมากกว่าจิตตะสกอร์ที่ต่ำกว่า5เยอะมากถูกไหมครับจะเห็นว่าเนี่ยถ้าดูแค่โซนนี้หุ้นที่ได้กำไรส่วนมากหุ้นส่วนมากจะได้กำไรแต่ว่าถ้าจิตตะสกอร์ต่ำกว่า5ระยะยาวแล้วโอกาสขาดทุนจะสูงมากถึงเป็นที่มาที่บอกว่าถ้าจะลงทุนพยายามลงทุนในจิตตะสกอร์ที่เกิน5หรือเกิน5อย่างสม่ำเสมอไว้ก่อนเนี่ยโอกาสกำไรจะสูงกว่าอยู่แล้วนะครับถัดมาจะเห็นว่าหุ้นที่แพงมากๆต่อให้หุ้นดีประมาณ 7-8 ก็ยังขาดทุนเยอะต้องแบบดีมากๆประมาณ 8-90 แถวๆเนี้ยสูงถึงจะได้กำไรถูกครับนอกนั้นก็ขาดทุนรัวหนาแน่นมากแต่หุ้นที่ราคาต่ำมากแค่จิตตะสกอร์เกิน5ก็กำไรรัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันแล้วแต่เราด้วยคือเวลาพูดถึง margin of safety เนี่ยในตลาดหุ้นมักจะพูดกันแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของราคาถูกกว่ามูลค่าที่เหมาะสมแต่ความจริง margin of safety มันมี2แบบที่สำคัญก็คือเรื่องของคุณภาพทรัพย์สินและราคาที่ถูกแพงเทียบกับราคาที่เหมาะสมเพราะนั้นถ้าเราซื้อของหรือทรัพย์สินที่มีคุณภาพสูงมากเนี่ยราคาอาจจะไม่จำเป็นต้องถูกมากก็ได้ถูกครับแต่ถ้าเราซื้อทรัพย์สินที่คุณภาพปานกลางเนี่ยก็ควรจะเอาราคาถูกมากหน่อยเพื่อการันตีว่าเราจะได้กำไรชัวร์ๆแบบนั้นเพราะนั้นอยู่ที่เราเลือกว่าจะเรนจ์ไหนแล้วก็บางคนมีคำถามว่าแล้วเราจะซื้อที่สูงหรือต่ำกว่าจิตตะไลน์เท่าไหร่อะไรแบบนี้ถูกไหมครับดูภาพนี้ก็พอจะเห็นได้ชัดว่าอะไรครับยิ่งเราซื้อหุ้นที่จิตตะสกอร์สูงเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งซื้อแพงกว่าจิตตะไลน์ได้มากขึ้นเท่านั้นโอกาสกำไรก็ยังมีอยู่เยอะถูกไหมครับแต่ถ้าซื้อตัวที่จิตตะสกอร์กลางๆเนี่ยโอกาสขาดทุนก็ยังมีขึ้นเรื่อยๆก็ควรจะต้องซื้อถูกถ้าซื้อแพงเนี่ยแพงสักพักหนึ่งปุ๊บความเสี่ยงเริ่มมีสูงแล้วเพราะนั้นถ้าซื้อเกิน7ไปปุ๊บเนี่ยจะสูงกว่าจิตตะไลน์สัก 10-20% จะยังไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่แบบเนี้ยมันก็จะพอเห็นเรียบร้อยแล้วประมาณนั้นเองนะครับอันนี้จิตตะเมทริกซ์มีใครสงสัยไหมครับถ้าไม่มีจะไปสู่สิ่งที่ยอดเยี่ยมขึ้น
นี่ก็คือตัวจิตตะ ranking นะครับสมมุติว่าเราไปใช้จิตตะ matrix เนี่ยสมมุติเราเห็นแบบนี้สิ่งที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดของจิตตะ matrix ก็คืออะไรครับคือหุ้นที่มันอยู่โซนพวกเนี้ยคือหุ้นอะไรบ้างใช่ไหมจะได้ไปลงทุนถูกณปัจจุบันหุ้นที่อยู่แถวเนี้ยมีหุ้นอะไรบ้างเคยลองทำแล้วแต่พบว่าในทางปฏิบัติมันใช้ยากสำหรับนักลงทุนเพราะว่าต้องมาเข้าใจเรื่อง matrix แล้วก็ต้องมานั่งดูแล้วก็หุ้นก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกวันก็ยิ่งงงถูกไหมครับก็เลยเป็นที่มาว่าเราเลยมาสรุปกันเป็นจิตตะ ranking เพื่อจัดอันดับหุ้นทั้งหมดในนี้เรียงตามความน่าลงทุนมาให้หมดเลยโดยที่เปลี่ยนจากรูป matrix มาเป็นลำดับนะครับซึ่งอย่างแรกสุดลำดับเนี่ยอย่างที่คิดอย่างแรกก็คืออะไรครับอัลกอริทึมง่ายๆคือหุ้นที่อยู่ใน7749มันควรจะน่าลงทุนกับ4446ถูกไหมซึ่งมันก็ได้ผลตอบแทนที่ดีแต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสขาดทุนอยู่สูงเหมือนกันในบางหุ้นซึ่งพอมาพิจารณาดูก็รู้ว่าเหตุผลที่ผิดพลาดเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าเราเวททั้ง2 อย่างเท่ากันแต่ถ้าเราจะลดการขาดทุนเนี่ยจริงๆมันต้องเวทอะไรมากกว่าครับระหว่างคุณภาพหรือความถูกแพงคุณภาพต้องสำคัญกว่าเพราะนั้นสูตรถัดมาของจิตตะ ranking จิตตะสกอร์ก็เลยต้องเวทมากกว่าแล้วหลังจากนั้นก็มีการปรับอัลกอริทึมเอาค่าทางธุรกิจอีกบางอย่างเพื่อวัดได้ว่าธุรกิจนี้น่าจะแข็งแกร่งมากเข้ามาใส่เพิ่มขึ้นเพื่อให้ชัวร์ว่าอย่างน้อยเนี่ยซื้อ ranking สูงๆเฉลี่ยไปแล้วน่าจะต้องมีโอกาสกำไรมากกว่าขาดทุนเท่านั้นแบบนี้ครับก็มารวมเป็นจิตตะ ranking แล้วก็จะเห็นว่าจิตตะ ranking ผลตอบแทนเนี่ยวัดเทียบ back test มาแล้วเนี่ยก็ชนะ S&P 500 กว่า 400% ถ้าลงทุน10,000ในS&P ก็จะได้ประมาณ 20,000 นะครับใน5 ปีถัดมาได้ประมาณ 30,000 แต่ว่าถ้าเป็นลงจิตตะท็อป5ท็อป10ท็อป20ก็จะได้ประมาณนี้ครับท็อป5ได้ประมาณ 60,000 ก็จะมากกว่า S&P ประมาณ3เท่านั้นเองซึ่งถ้าเราไปดูแบบลึกๆเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในหน้า strategy เหมือนกันก็คือจิตตะ ranking อยู่ตรงนี้หรือไปเซิร์ชในตัวจิตตะก็ได้เหมือนกันนะครับจิตตะก็จะเป็นจิตตะ ranking results เข้าไปดูได้ก็จะมีบอกว่าจิตตะ ranking คืออะไรผลตอบแทนเป็นยังไงแล้วก็ในแต่ละปีได้ผลตอบแทนเท่าไหร่อันนี้คือเทียบกับเซตเลยสามารถปรับดูเทียบกับเซตหรือเทียบกับอเมริกาก็ได้ก็จะเห็นว่าอะไรครับโดยเฉลี่ยแล้วเซตได้ประมาณ 22% ถ้าซื้อ Index เซต50หรือเซต100ซึ่งถือว่าจริงๆก็สูงในช่วงเวลาเดียวกันผลตอบแทนหุ้นไทยติดท็อปของโลกตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมาเนี่ยพอสูงมาก 20% ถือว่าสูงแล้วแต่จิตตะท็อป 20 ก็ยังได้ 36 ในช่วงเวลาเดียวกันแบบนี้ก็พบว่าค่อนข้างดีกว่าแล้วก็สิ่งที่พวกผมพยายามทำก็คือความโปร่งใสอย่างที่สุดว่าทุกอย่างจะต้องเป็นเหตุและผลและตอบได้ด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นในหน้าจิตตะ ranking เลยมีตัวนี้ให้ดูตลอดว่าแต่ละปีเลือกหุ้นอะไรบ้างซึ่งถ้าเราสงสัยว่าแล้วมันเป็นหุ้นดีราคาถูกของปีนั้นจริงหรือเปล่าก็แค่ทำไงครับก็แค่คลิกเข้าไปดูแล้วใช้จิตตะทำแมชชีนเราก็จะรู้ว่าณสิ้นปีนั้นเนี่ยมันจิตตะสกอร์ดีและราคาถูกจริงหรือเปล่าก็จบแล้วนะครับแล้วก็วิธีการซื้อของจิตตะ ranking ในการคำนวณผลตอบแทนก็คือซื้อขายแค่ปีละครั้งเองนะครับไม่ต้องรีบาลานซ์บ่อยก็คือซื้อตอนสิ้นปี 2008 ท็อป 5แล้วก็เก็บไป1 ปีแล้วก็ไปขายให้หมดตอนสิ้นปี 2009แล้วก็ซื้อใหม่ของท็อปปี 2009แล้วก็ไปขายปี 2010แล้วก็มาซื้อท็อปปี 2010ไปเรื่อยๆทุกๆปีแบบนี้ก็จะพบว่าผลตอบแทนก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยอยู่เยอะมากเท่านั้นเองแล้วก็อย่างที่บอกว่าในท็อป 5เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องได้กำไรทุกตัวนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นมีความผันผวนระดับหนึ่งอยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะกำไร2 ตัวแต่ average ก็ยังได้ 6.49 ในขณะที่ปีที่แล้วเซ็ตขาดทุน 6.56 หรือว่าถ้าไปดูปี 2012 เป็นไงครับกำไรหนักๆตัวหนึ่งไปเลย 200% เฉลี่ยเราได้ 58% อย่างเงี้ยมาโครเห็นไหมครับเซ็ตได้ 33% แบบนี้เท่านั้นเองเพราะนั้นถึงบอกว่าจริงๆมันไม่ได้หมายความว่าอยู่ตัวบนแล้วโอกาสจะได้กำไรสูงกว่าเยอะมากก็ไม่ใช่แต่หมายความว่ามันมีความน่าลงทุนมากกว่าแต่ว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่รู้ในช่วง1 ปีที่ผ่านมาอยู่ๆงบอาจจะแย่อะไรก็ได้เท่านั้นเองแต่จิตตะจริงๆจะปรับทุกควอเตอร์ก็ได้แต่มันจะยิ่งทำให้รู้สึกวุ่นวายใจรู้สึกว่าปรับง่ายๆแบบนี้ปีละครั้งถ้ายังชนะผลตอบแทนของดัชนีได้ก็จบแล้วเพราะว่าจริงๆมันไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นไกด์ว่าต้องลงทุนตามนี้เหตุผลที่ทำตัว ranking แล้วก็พิสูจน์ขึ้นมาเพื่อบอกว่าจิตตะสกอร์จิตตะไลน์มันใช้ได้ผลจริงๆ
แล้วไปเลือกเอาตาม ranking ว่าสนใจตัวไหนก็ค่อยลงก็ได้แล้วหลังจากนั้นกดปุ่ม follow แล้วค่อยลงทุนตามนั้นถ้าธุรกิจแย่ก็ขายทิ้งไปได้ก่อนสิ้นปีก็ได้เท่านั้นเองแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือตัวนี้ครับจะไม่มีปัญหาเรื่องบอกว่าเรา back test แล้วเพราะนี่คือ forward test ครับเพื่อให้พิสูจน์ไปเลยว่าจริงใจนะครับ ก็คือว่าอะไรครับเอาหุ้นตอนสิ้นปี 2013 รายชื่อนี่คือตัวท็อป 20 ของจิตตะมาให้ดูเลยเพราะฉะนั้นทุกคนก็แค่ไปรอดูตอนสิ้นปี 2014 ว่ามันได้กำไรชนะเซตหรือแพ้เซตพอสิ้นปี 2014 ก็เอาหุ้นมาโชว์ใหม่แล้วก็ไปดูตอนสิ้นปี 2015 ว่าจะเป็นยังไงเพราะนั้นถ้าทำอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆแล้วชนะอินเด็กซ์ได้เรื่อยๆจิตตะสกอร์จิตตะไลน์มันก็เป็นที่ชัดเจนว่าน่าจะเชื่อถือได้ชัวร์ๆอยู่แล้วซึ่งถ้าเราวัดผลในช่วง6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่สิ้นปี 2013 ถึง 30 มิถุนายน 2014 ก็จะพบว่าใน20 ตัวของจิตตะมีตัวขัดทุนอยู่แค่2ตัวซึ่งก็ไม่ได้ขัดทุนเยอะมากในขณะเดียวกันก็มีตัวที่กำไร 30-60% อยู่หลายตัวมากเหมือนกันและถ้าเทียบเฉพาะท็อป 5 แล้วเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 18-19% ในขณะที่เซ็ตครึ่งปีที่ผ่านมาได้ประมาณ 14% แบบนี้ครับเราก็จะรู้ว่าเราก็ยังชนะเซ็ตอยู่ไม่มีปัญหาอะไรเลยเท่านั้นเองนะครับเมื่อกี้เราดู ranking ไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอะไรครับอันนี้คือ ranking ของทุกสิ้นปีถูกไหมครับมันก็จะมีคำถามมาว่าอ้าวแล้วนี้ต้องรอซื้อใช้จิตตะต้องรอสิ้นปีค่อยซื้อหุ้นหรือเปล่าจริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าบทพิสูจน์ที่ทำเพิ่มแต่ไม่ได้อยู่ในนี้ก็คืออะไรครับพิสูจน์ว่าไม่ต้องรอสิ้นปีสามารถซื้อตอนไหนก็ได้แล้วถือไป12เดือนเราก็จะพิสูจน์เป็นเดือนว่าซื้อสิ้นมกราขายสิ้นมกราอีกปีนึงซื้อกุมภาขายกุมภาอีกปีนึงไม่ว่าจะซื้อเดือนไหนก็จะได้ผลตอบแทนชนะอินเด็กซ์ในช่วงเวลาเดียวกันอยู่แล้วเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าฟังก์ชันอีกอันนึงที่เราต้องรู้ก็คือหน้า browse หน้า browse ก็คือหน้าที่จะทำให้เราสามารถดูหุ้นทั้งหมดในตลาดหุ้นและเทียบเรียงตามจิตตะ ranking ได้นั่นเองนะครับซึ่งหน้า browse เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ครับข้างบนสมมุติเรากดที่หน้า browse เข้าไปปุ๊บเนี่ยเป็นไงครับมันก็จะขึ้นหุ้นทุกตัวในตลาดมาให้เราดูของประเทศก็มีไทยกับ US นะครับในปัจจุบันซึ่งตอนต้น default ก็จะเป็นเรียงตามจิตตะสกอร์ก็คือบริษัทที่ยอดเยี่ยมมากๆก่อนก็จะเห็นว่ามี Rolling มี Hershey CR Bard แบบนี้ซึ่งอะไรครับหุ้นที่อยู่จิตตะสกอร์สูงๆอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ดีก็ได้ถ้ามันแพงเกินไปครับอย่างใน3ตัวนี้ตัวที่น่าลงทุนมากที่สุดอาจจะเป็นตัวนี้ตัวที่3ถูกป่ะครับเพราะว่ายังสกอร์ดีและอยู่ต่ำกว่าจิตตะไลน์แบบนี้เท่านั้นเองแต่ถ้าเราอยากรู้ตัวที่น่าลงทุนจริงๆเลยก็ให้ไปเรียงตามจิตตะ ranking ก็จะเรียงตามอะไรครับหุ้นดีราคาถูกมาให้เรียบร้อยจิตตะสกอร์สูงและราคายังอยู่ต่ำกว่าจิตตะไลน์แบบนี้เนี่ยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะไม่ต้องไปเริ่มต้น110-31เหมือนผมสมัยก่อนก็สามารถมาดูในหน้า ranking แล้วดู10 20 30ตัวแรกก็ได้ที่ถูกใจหรือว่าดู business model หรือธุรกิจไหนที่เรารู้จักอยู่แล้วน่าลงทุนก็สามารถเข้าไปลงได้เลยไม่ต้องไปอ่านงบจำนวนมากนะครับหรือว่าถ้าจะเป็นดูของหุ้นไทยนี่เราก็จะเห็นเหมือนกันครับ Sort by ranking ก็จะพบว่าสามารถลงทุนตามหุ้นเหล่านี้ได้ทุกหุ้นเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่อยากจะวุ่นวายก็เป็นไงครับสามารถลงท็อป 5 ซื้อเฉลี่ยไปเลยก็ได้เพราะมันชัดเจนว่าชนะอินเด็กซ์อยู่แล้วถ้าถือไป12เดือนไม่ว่าจะซื้อวันไหนก็ตามเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือตัวหน้า browse ให้เข้าไปใช้ได้ถัดมาเป็นตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือตัวจิตตะ lost chance อันนี้ต้องตั้งใจฟังนะครับเพราะสำคัญมากค่าตัวหนึ่งบนจิตตะจะเห็นว่าคือค่านี้ครับ lost chance เป็นอย่างกสิกรแบงก์ lost chance ที่ 15% เป็นไงครับสยามคอมเมอร์เชียลแบงก์ 18.8% lost chance คืออะไรloss chance คือตัวที่บอกว่าถ้าเราซื้อหุ้นแบบนี้ในจิตตะไปแล้วเช่นกรณี SCB ก็คือจิตตะสกอร์ประมาณ 7.17 ต่ำกว่าจิตตะไลน์ประมาณ 22% ซื้อหุ้นแบบนี้ไป100ตัวแล้วถือไป12เดือนเนี่ยมีโอกาสที่จะขาดทุนประมาณ 18.8 ตัวนะครับเท่านั้นเองถ้าเป็น KBank ก็หมายความว่าถ้าซื้อแบบเนี้ย100ตัวขาดทุนประมาณ25ตัวมันก็คืออะไรครับมันก็คือภาพนี้นั่นเองมันจำลองความคิดมาจากภาพนี้ก็คืออะไรครับ
เรารู้ว่าซื้อหุ้นแถวๆนี้ไว้โอกาสขาดทุนมันน้อยมากเช่น100ตัวอาจจะขาดทุน15ตัวแบบนี้เราก็ทำ universe ให้มันแคบลงคือ loss chance คือการหา universe ในการทำกำไรว่าในช่องแต่ละช่องเนี่ยจิตตะ coordinator เนี่ยนะครับถ้าจิตตะสกอร์7ราคาสูงต่ำกว่าจิตตะรายเท่านี้โอกาสที่หุ้น100ตัวในเนี้ยผ่านไป1ปีแล้วจะขาดทุนไปเท่าไหร่เพื่อป้องกันว่าอะไรครับเหมือนกรณีบ้านปูหรือกรณีหุ้นหลายๆตัวจะพบว่าบางครั้งเห็นว่าหุ้นดีราคาถูกแต่อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยว่า loss chance เป็นเท่าไหร่บางทีหุ้นดีราคาถูกแต่ loss chance ประมาณ 4-50% ก็อาจจะดูมีความเสี่ยงหมายความว่าอนาคตมีความเป็นไปได้ที่จิตตะรายจะร่วงลงมาก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าให้เลือกได้ก็ควรจะลงในหุ้นที่มี loss chance สูงหรือต่ำครับต่ำแน่นอนอยู่แล้วก็แถวๆนี้ถ้าเอาตามหลักปีเตอร์ลินช์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเวลาลงทุนเนี่ยไม่ต้องถูก9ใน10แค่ถูก6ใน10ก็รวยแล้วเพราะฉะนั้นก็พยายามเลือกที่ loss chance ต่ำกว่า40ก็จะง่ายเราลงทุนไป10ครั้งควรจะได้กำไรสัก6ครั้งแล้วถ้าเราลงทุนแบบไม่เสี่ยงไม่ได้ overprice เกินไปเนี่ยโดยรวมแล้วซัมอัพมายังไงก็มีโอกาสกำไรมากกว่าขาดทุนอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเราไปเจอหุ้นดีๆอันหนึ่งแล้วถือยาวได้จำ fast tunnel ได้ใช่ไหมครับสมมติซื้อไป 9,000 เนี่ยสมมติตัดสินใจซื้อไป10ตัวเนี่ยมีแค่ตัวเดียวที่รุ่งนอกนั้นขาดทุนหมดเลยเนี่ยขาดทุนประมาณเท่าไหร่ครับ 81,000 แต่กำไรประมาณ4ล้านในอนาคตคือท้ายถ้าเจอหุ้นที่ดีแล้วลงทุนแล้วเห็นว่าจิตตะสกอร์จิตตะรายขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่ต้องขายเลยได้ตัวหนึ่งจริงๆแล้วมันคุ้มมากกว่าเงินที่ขาดทุนในหลายๆตัวบวกกันด้วยซ้ำเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือตัว loss chance ที่คิดขึ้นมาให้นะครับอย่างถ้าเราไปดูบ้านปูเพิ่มขึ้นจะเห็นว่าอะไรครับแม้เหมือนจะเป็นอย่างนี้หรือจะดูก็ต้องดูด้วยว่า loss chance มัน 57% หมายความว่า turn around เกินครึ่งก็ไม่ turn around จริงก็ต้องระวังไว้ด้วยหรือถ้าเราไปเห็นตัวพฤกษาที่หุ้นขึ้นมาเยอะแล้วแต่ยังต่ำกว่าจิตตะรายเนี่ยแต่ loss chance ก็เริ่มประมาณ 45% แล้วก็หมายความว่ามีความเสี่ยงระดับหนึ่งนะครับจริงๆในการคำนวณ loss chance เนี่ยมันละเอียดกว่านี้เยอะนะครับเพราะมันจะแบ่งกรุ๊ปหุ้นด้วยว่านี่คือหุ้นที่ stable หุ้นที่ไม่ stable มั่นคงแค่ไหนหุ้นที่ไม่มั่นคงเช่นรายได้ไม่ได้มั่นคงมากเป็นไซเคิลแบบนี้มันก็ต้องไปอยู่ในกรุ๊ปที่มีความเสี่ยงมากกว่าหุ้นที่รายได้และกำไรเท่ากันรายได้กำไรมั่นคงมากแบบนี้ครับมันก็จะมีแบ่งเยอะแล้วก็เวลาทำก็จะเก็บแบบนี้ทุกๆ12 เดือนนะครับแล้วยิ่งเก็บไปนานเท่าไหร่ก็ยิ่งมีค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างแม่นยำขึ้นเท่านั้นว่าสุดท้ายอยู่ในนี้ไป12 เดือนแล้วจะมีหุ้นกี่ตัวที่กำไรหุ้นกี่ตัวที่ขาดทุนเท่านั้นเองก็เอามาใช้ด้วยกันได้นะครับถัดมาเป็นฟังก์ชันที่ส่วนเสริมสูงขึ้นมาแล้วนะครับถ้าใช้ได้ก็สามารถลงทุนได้สะดวกสบายขึ้นนะครับเลือกหุ้นได้ง่ายขึ้นอย่างอันแรกที่จะแนะนำก็คือตัวจิตตะสกรีนเนอร์เพราะเมื่อกี้จะเห็นว่าอะไรครับจิตตะสกอร์จิตตะไลน์ loss chance follow ใช้ได้หมดแล้วแต่ถ้าเราไม่รู้จักหุ้นทุกตัวมันก็จะเหนื่อยหน้าเบ้าพอจะช่วยได้แต่บางครั้งเราอาจจะอยากได้หุ้นตามไครทีเรียของเราเป๊ะๆเลยเช่นหุ้นที่จิตตะสกอร์สูงกว่า7และราคาต่ำกว่าจิตตะราย 20% แบบนี้แล้วมานั่งดูต่อก็สามารถเข้ามาใช้ที่จิตตะสกรีนเนอร์ได้เลยก็จะมีแบบเบสิกที่ตั้งพรีเซตไว้ให้แล้วกับแบบแอดวานซ์นะครับก็สามารถตั้งได้เลยว่าจะดูหุ้นในมาร์เก็ตอะไรเซกเตอร์อะไรหรือว่าเรียงตามจิตตะสกอร์จิตตะแรงกิ้งในที่นี้ก็เรียงตามแรงกิ้งเพื่อที่สกรีนออกมาจะได้รู้เลยว่าหุ้นตัวแรกสุดคือหุ้นที่น่าลงทุนสุดตามไครทีเรียนะครับบางคนอาจจะงงนิดนึงนะครับมีถามผมมาเยอะเรื่องจิตตะแรงกิ้งเนี่ยก็คือจิตตะแรงกิ้งคืออัลกอริทึมในการเรียงหุ้นไม่ใช่ฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเข้าหน้าเบราว์จิตตะแรงกิ้งของหน้าเบราว์ก็คือการเรียงหุ้นทั้งตลาดหลักทรัพย์นะครับแต่ถ้าเรามาเข้าสกรีนเนอร์จิตตะแรงกิ้งในสกรีนเนอร์ก็คือการเรียงหุ้นเฉพาะหุ้นที่สกรีนออกมาแล้วตามไครทีเรียของเราเท่านั้นเองแล้วก็จิตตะแรงกิ้งมันพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วว่าอัลกอริทึมมันใช้ได้ผลเพราะมันสามารถลงทุนได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าดัชนีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสมมุติเราเรียงตามจิตตะแรงกิ้งแล้วก็เลือกจิตตะสกอร์ที่อะไรครับ 7-10 เลือกไป historical จิตตะสกอร์เป็นไงครับเอามากกว่า5นะตามในหน้าจิตตะ strategy จิตตะรายเท่าไหร่ดีครับเอาต่ำกว่าจิตตะรายประมาณ 10% ถูกไหมชัวร์ว่าถ้า
ภายในปีหนึ่งขึ้นไปสู่มูลค่าที่เหมาะสมก็ยังได้กำไร 10% ถ้ายังไม่ขึ้นมูลค่าที่เหมาะสมแต่มูลค่าที่เหมาะสมเพิ่มขึ้นอีกปีหน้าอีก 10% เท่ากับว่าก็มีโอกาสกำไรเป็น 20% อยู่ดีเท่านั้นเอง loss chance ก็คืออะไรครับต่ำกว่า 35%นอกนั้นก็เลือกจิตตะ factor จิตตะ size อะไรได้หมดถ้าเป็นผมเองผมก็อาจจะเลือก financial strength ให้ดีกับ competitive advantage ให้ดีเพราะว่าสำคัญ growth ยังไม่สำคัญเท่า2ตัวนี้ที่ชัวร์ว่าโอกาสขาดทุนหนักๆไม่ค่อยมีแล้วนะครับถ้าความแข็งแกร่งทางการเงินดีแล้วมีความสามารถในการแข่งขันที่ดีจิตตะทรายก็แล้วแต่เราเลือกนะครับเพราะนั้นเราก็สามารถสกรีนออกมาได้ก็จะเจอหุ้นหลากหลายตัวในนี้ครับก็มีเยอะมากนะครับซึ่งทุกตัวเนี่ยจะเห็นว่าบางคนสงสัยก็จะเห็นว่าทุกตัวไม่ว่าจะเป็นหุ้นตัวไหนเนี่ยระยะยาวแล้วเป็นไงครับราคาหุ้นกับจิตตะลายยังไงต้องไปทางเดียวกันเสมอแล้วก็หุ้นที่คัดมาเนี่ยค่อนข้างเป็นหุ้นที่ดีมากเพราะฉะนั้นเป็นไงครับส่วนมากจิตตะลายมันก็จะขึ้นมูลค่าที่เหมาะสมก็เพิ่มขึ้นแล้วเราก็สามารถหาโอกาสจากราคาที่มันดิฟลงหรือราคาที่ยังไม่ไปแตะจิตตะลายด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องธุรกิจเพื่อลงทุนได้เลยแบบนี้ครับเท่านั้นเองโอเคนะครับแล้วก็สามารถไปเปลี่ยนตัวนี้ได้เสมอนะครับถ้าอยากหาหุ้นแบบไหนก็ตามนี่ก็คือจิตตะสกรีนเนอร์แต่ถ้าจิตตะสกรีนเนอร์ยังยากไปแล้วเราอยากลงทุนมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมนี่ยังยากอยู่ไหมครับหน้าเบาก็ว่าง่ายแล้วนะครับสกรีนเนอร์ก็ง่ายกว่าแต่ถ้าอยากจะง่ายกว่าก็คืออะไรครับมาที่หน้าหุ้นธรรมดาแล้วกดปุ่มตัว R นะครับมันจะทำการแรนดอมหุ้นที่น่าลงทุนขึ้นมาให้ยังไงครับหุ้นดีราคาถูกนะครับก็กด R 5 ครั้งทีละครั้งก็ได้ครับกด R 5 ครั้งแล้วซื้อตามนั้นถ้าเป็นมือถือหรือว่าแท็บเล็ตไม่มีปุ่ม R ก็ทำอะไรครับคุณก้างครับไม่รู้ครับต้องเขย่าครับเขย่านะครับเขย่ามาไหมครับเขย่าซ้ายขวาครับซ้ายขวาเข้าหน้า summary ก่อนครับเข้าหน้าหุ้นปกติครับไม่ใช่หน้า browse นะให้เขย่านะครับให้เขย่าไปไหมครับซึ่งมันไม่ได้มั่วนะครับมันมีหลักการก็คือว่าตอนที่พิสูจน์มาแล้วอาจจะเห็นว่าเราพิสูจน์มาจิตตะ ranking ที่โชว์บนหน้าเว็บก็คือถึงท็อป20แต่ความจริงตอนที่พิสูจน์จริงๆมันถึงท็อป100นะครับแล้วเรารู้ว่าท็อป100มันชนะอินเด็กซ์อยู่แล้วเวลาแรนดอมก็แรนดอมเฉพาะหุ้น100ตัวแรกขึ้นมาให้เราดูเพราะมันมีโอกาสชนะอินเด็กซ์อยู่แล้วอย่างอันเนี้ยอยู่แรนดอมขึ้นมาเราก็เจอหุ้นยันเด็กซ์บางทีเราอาจจะไม่คิดว่ามีหุ้นตัวนี้อยู่ไปหาในหน้าเบลอาจจะต้องสกอร์ไปหลายหน้ากว่าจะเจอหุ้นแบบนี้ซึ่งยันเด็กก็คือหุ้นอะไรครับเซอร์จินรัสเซียถูกไหมซึ่งช่วงต้นปีที่ผ่านมาราคาลงปื๊ดป๊าดเลยเพราะอะไรครับเพราะปูตินเพราะไครเมียถูกไหมแล้วเขาก็มองว่ารัสเซียโดนแบนคนก็ไม่รู้ว่าแล้วมันจะกระทบกับตัวบริษัทหรือเปล่าซึ่งความจริงก็ไม่ได้กระทบเพราะว่าฐานผู้ใช้เขาอยู่แถวรัสเซียพูดภาษารัสเซียอยู่แล้วแบบนี้พอหุ้นลงมาแล้วก็งบการเงินควอเตอร์1ออกก็จะพบว่าอะไรครับจากจิตตะสกอร์ 6.5 งบออกกลายเป็น 7.15 เสร็จแล้วหุ้นก็ขึ้นเลยเพราะรู้ว่าบริษัทไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากเหตุการณ์ไครเมียเท่าไหร่เลยเนี่ยแล้วนี่ก็กลับมาล่วงอีกเพราะหึมกันใหม่แล้วอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นเราก็สามารถรอได้แล้วก็ข้อดีของการใช้แรนดอมนอกเหนือจากสกรีนเนอร์กับหน้าเบลก็คืออะไรครับถ้าเราเข้าไปสกรีนเนอร์หรือหน้าเบลเนี่ยเวลาจะดูหุ้นเราจะต้องเปิดแท็บใหม่เพื่อมาดูเทียบกันเยอะๆถูกไหมครับแต่ถ้าแรนดอมปุ๊บเจอหุ้นที่สนใจปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดู historical จิตตะสกอร์ไปดูตัว factor หรือจิตตะทรายได้เลยถ้าตัดสินใจแล้วชอบแล้วก็กด follow ได้ทันทีแบบนี้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องดูหุ้นเยอะๆนะครับแล้วก็ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนคลายเครียดด้วยว่าไม่จำเป็นต้องหมกมุ่นกับอะไรมากมายเกินไปแล้วก็กด R ไปเรื่อยๆถ้าเจออะไรดีๆก็ลงทุนไปสนุกสนานได้นะครับกด R อีกทีนึงอันนี้นี่เห็นไหมครับ BlackRock Viacom Transcat เสียง CMC นะครับแต่เป็น CMC แบบมีเหตุผลเพราะว่าป๊อปมันคิดมาแล้วว่าต้องชนะ Index อย่างเงี้ยครับเราก็จะเห็นว่าหุ้นแบบเนี้ย
ปกติเราอาจจะหาไม่เจอในแถวหน้าเบาเพราะมันต้องหากันเยอะมากเหนื่อยพอมาเจอแบบเนี้ยก็พบเลยว่าดูแล้วมีโอกาสน่าลงทุนหรือเปล่าอันเนี้ยเราก็ดูได้นิดนึงว่าค่อนข้างเป็นหุ้น turn around เห็นไหมครับว่าค่อยๆกลับขึ้นมาแล้วค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วแบบเนี้ยราคาหุ้นมันก็น่าจะแบบขึ้นพีคขึ้นมาได้เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นจิตตะสกรีนเนอร์นะครับแล้วถัดมาก็คือ compare จิตตะ compare ช่วยอะไรช่วยอันนี้ครับเข้ามาที่หน้า compare จะช่วยเทียบหุ้น2หุ้นให้เห็นว่าจิตตะสกอร์จิตตะไลน์จิตตะแฟกเตอร์จิตตะทรายเทียบกันแล้วเป็นยังไงในกรณีที่เราตัดสินใจซื้อหุ้นได้ยากว่าก้ำกึ่งกัน2ตัวนะครับอันนี้ได้ถึง3นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาหุ้นธนาคารไทย3ตัวมาเรียงกันให้ดูจะได้เข้าใจมากขึ้นเช่นKTB ก็ได้ครับก็จะพบว่าอะไรครับสกอร์จริงๆก็ใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้อะไรมากเพราะฉะนั้นเราสามารถเข้าไปดูได้กระทั่ง historical จิตตะสกอร์ว่าเป็นยังไงอย่างอันนี้เราจะเห็นว่าอะไรครับแบงก์กรุงเทพมีความสม่ำเสมอทางด้านผลการดำเนินงานที่สุดถ้ากรุงไทยอาจจะแวรี่เยอะกว่า KBank ก็เป็นอันดับ2รองจากแบงก์กรุงเทพแบบนี้เพราะนั้นอันนี้ก็ดูเชื่อมั่นได้มากว่ามันค่อนข้างนิ่งถูกไหมครับถ้าไปดูตัวจิตตะไลน์เทียบกับราคาก็จะเห็นว่าแบงก์กรุงเทพก็จะวิ่งใกล้กันมาตลอด KBank เนี่ยเริ่มมาใกล้กันแล้วตอนนี้ก็เริ่มต่ำกว่ามากแล้วถูกไหมครับถ้าเป็นกรุงไทยก็คล้ายๆกับ KBank แต่ดูมีความเสี่ยงมากกว่า KBank เพราะว่าอะไรครับเพราะมันมีช่วงที่ตกต่ำกว่าจิตตะไลน์เยอะมากๆหลายๆครั้งในขณะที่ KBank มีช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้เท่านั้นเอง2ครั้งถ้า BBL ก็มีแค่ช่วงนี้กับช่วงนี้2ครั้งเท่านั้นเองแล้วก็ดูจิตตะแฟกเตอร์ข้อนี้จะเห็นอย่างหนึ่งได้ชัดเวลาที่เราดูจิตตะสกอร์แล้วยังตัดสินใจไม่ถูกเนี่ยว่าจะลงทุนหุ้นตัวไหนถ้ามันก้ำกึ่งเป็นไงครับเราควรจะมาดูที่จิตตะแฟกเตอร์ว่าเราชอบแบบไหนเราชอบหุ้นโตเร็วหรือเปล่าหรือเราชอบที่หุ้นที่มีความแข็งแกร่งทางด้านการเงินหรือหุ้นที่มี competitive advantage สูงถ้าอย่างหุ้นธนาคารหรือหุ้นกลุ่ม finance เนี่ยสิ่งสำคัญที่ควรจะต้องดูก็คืออะไรครับในแฟกเตอร์เป็นหลัก financial strength ถูกไหมเพราะว่าธุรกิจจะเติบโตแค่ไหนก็ตามถ้ามันเป็น NPL ปุ๊บมันก็เละเทะถ้าปล่อยกู้เสี่ยงเกินไปถ้าธุรกิจหรือเศรษฐกิจแย่ขึ้นมาทีเดียวอาจจะเจ๊งได้ถูกไหมครับเหมือนธนาคารที่เรายกตัวอย่างไปเงี้ยวูบ2008แล้วไปดิ่งเลยก็ได้เพราะนั้นอย่างในแง่นี้จะเห็นว่า BBL เป็นธนาคารที่มีความเสี่ยงนะเงินน้อยสุดซึ่งเราถ้าใครอ่านข่าวหรืออะไรก็จะพอรู้ว่าเขาตั้งสำรองไว้สูงสุดอยู่แล้วสำรองเงินทุนนะครับไว้สูงสุดถ้าเป็นกสิกร90แต่ KTB เนี่ยประมาณ15เพราะนั้น KTB ก็มีความเสี่ยงทางด้านการเงินอาจจะปล่อยกู้แบบเสี่ยงเยอะเท่านั้นเองแต่เนื่องจากเขาเป็นธนาคารรัฐบาลถ้าเราคิดแบบนั้นว่าเขาไม่มีวันล้มก็สามารถลงทุนได้เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็เลยจะเห็นได้ชัดว่าทำไม BBL เนี่ยราคาหุ้นเลยวิ่งใกล้จิตตะไลน์ตลอดถูกไหมครับเพราะมันเป็นธนาคารที่มั่นคงสูงมากแล้วนักลงทุนเลยให้มูลค่าที่ค่อนข้างเต็มมูลค่าได้ดีในขณะที่กสิกรปัจจุบันอาจจะต่ำกว่ามูลค่าเยอะหรือ KTB ก็ยังอยู่ต่ำกว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็มาดูเนี่ยครับจิตตะทรายก็จะเห็นว่ามี BBL เจ้าเดียวเท่านั้นที่เพิ่มเงินปันผลทุกปีในขณะที่ KTB หรือกับ KBank จ่ายทุกปีแต่ว่าเห็นไหมครับ KBank จ่าย 2.5 มา4ปีติดแล้วค่อยมาเพิ่มปีปัจจุบันในขณะที่กรุงไทยเป็นไงครับจ่ายขึ้นลงอันนี้คาดการไม่ได้ว่าจะได้ปันผลเท่าไหร่ถ้าในแง่ที่จะซื้อเฉพาะปันผลดูปันผลเป็นหลักเนี่ย BBL ค่อนข้างชัวร์ว่าคาดการในอนาคตได้ง่ายกว่าตัวทั้ง2ตัวแบบนี้ครับก็สามารถมาใช้ compare ได้นะครับช่วยได้เยอะตอนนี้ได้แค่3ตัวเท่านั้นนะครับอยากได้สักกี่ตัวครับ5เลยครับดูเยอะนะครับเวลาไปใช้ในโมบายมันจะดูยากครับมันก็เลยเหลือแค่3ก่อนเท่านั้นเองอาจารย์สอนเราต้องมี5ตัวcompare 5ตัวไม่เวลาซื้อทีละตัวครับคือจริงๆ compare 5ตัวcompare 5ตัวจะยากกว่าจริงๆ compare ดีสุดคือทีละ2แล้วตัดตัวแยกออกไปแล้วเอาตัวดีไป compare อีกตัวหนึ่งคือยิ่ง compare เยอะจะยิ่งเหนื่อยครับจริงๆ2ไม่เกิน3เนี่ยดีที่สุดนะครับถัดมา
ก็จะเป็นฟีเจอร์อันหนึ่งที่สำคัญมากครับก็คือจิตตะ following ช่วยในการทำทุกอย่างในการลงทุนได้เยอะมากในการปรับพอร์ตในการทำทุกอย่างจิตตะ following เข้ามาที่หน้านี้หน้าผมเอง แล้วไปที่ following จะทำอะไรครับจิตตะ following จิตตะ following ก็คือจะเป็นหน้าที่รวมหุ้นที่เรา follow ไว้ทั้งหมดอย่างในที่นี้เนี่ยจะเห็นว่ามันก็จะเป็นหุ้นทุกตัวที่ follow ไว้แล้วเป็นไงครับเราก็สามารถดูไทยหรือ US ก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วมันช่วยอะไรได้ครับช่วยได้คือการตัดสินใจลงทุนทุกอย่างสามารถใช้หน้า following ได้เลยสมมุติเรามีหุ้นอยู่5ตัวเราอยากจะปรับพอร์ตจะขายไปสักตัวหนึ่งก็ทำไงครับก็ follow ทั้ง5ตัวได้แล้วก็ให้มาเรียงตามจิตตะ ranking เพราะฉะนั้นตัวที่เราควรขายคือตัวที่ ranking ต่ำสุดออกไปเท่านั้นเองหรือว่าถ้าเรามีหุ้นในพอร์ต5ตัวเราอยากจะดูว่าหุ้นที่เราอยากจะซื้อ wish list อีก10ตัวเนี่ยเราควรจะขายตัวไหนไปซื้อตัวไหนเนี่ยไปไงครับก็เอาทั้ง15ตัวนั้นมาอยู่ในหน้า following แล้วก็เรียงตาม ranking เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าอะไรครับสุดท้ายหุ้นถ้าหุ้นที่อยู่ใน wish list เนี่ยมัน ranking สูงกว่าหุ้นที่อยู่ในพอร์ตเราก็สามารถขายหุ้นที่อยู่ในพอร์ตไปซื้อหุ้นที่ ranking สูงกว่าก็จบแล้วการตัดสินใจมันก็จะเป็นไปตามเหตุและผลของการลงทุนที่แท้จริงและทำซ้ำไปเรื่อยๆพอร์ตการลงทุนมันควรจะโตขึ้นเองเพราะมันหมายความว่าเรากำลังโยกเงินไปอยู่ในทรัพย์สินที่ดีขึ้นในราคาถูกลงเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือข้อดีของหน้า following มีใครสงสัยไหมครับไม่มีนะครับมี private follow user ไหมยังไม่มีครับแบบว่ารู้จักกันสนิทกันไว้ใจกันยังไม่มีครับยังไม่มี collaborative ครับยังเป็นความลับส่วนตัวของทุกคน follow อะไรก็เห็นแค่นั้นนะครับถัดมาจิตตะโน้ตครับอันนี้น่ารักครับน่ารักครับจิตตะโน้ตเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรครับหุ้นไทยสักหุ้นหนึ่งครับ SCP ชอบนะครับเนี่ยจิตตะโน้ตมีไว้เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราสามารถบันทึกข้อมูลทุกอย่างของหุ้นตัวนี้ลงไปได้คือแน่นอนว่าจิตตะเนี่ยมันช่วยในการคำนวณทางด้าน finance ทั้งหมดแล้วให้เจอหุ้นดีราคาถูกแต่ถ้าเรามีข้อมูลเพิ่มขึ้นเช่นเราไปอ่าน annual report หรือเรารู้ข่าวผู้บริหารอะไรบางอย่างบางทีเราอ่านมาแล้วเราลืมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจิตตะโน้ตก็จะช่วยตรงนี้ว่าสามารถเซฟทุกอย่างไว้ในนี้ได้เลยแล้วก็จะกลายเป็นอะไรครับ every time everywhere จะเข้าจิตตะจาก device ไหนก็สามารถเข้าถึงข้อมูลเดิมได้ตลอดคือสมัยก่อนผมจะมีปัญหาตรงที่อ่านหุ้นเยอะแล้วข้อมูลหุ้นเยอะแล้วมันต้องมีโฟลเดอร์เยอะมากในคอมแล้วเวลาไปใช้ที่อื่นมันก็จะ access ข้อมูลยากเท่านั้นเองเพราะนั้นมีแบบนี้ก็จะง่ายแล้วก็เวลาเราไปอ่านตัว annual report มาแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าธุรกิจทำอะไรด้วยอย่างที่เมื่อกี้มีคนบอกถ้าเรารู้ว่าเป็นธุรกิจปัจจัย4เราก็จะยิ่งลงทุนได้อย่างสบายใจขึ้นว่าตัวจิตตะสกอร์จิตตะไลน์ที่เห็นมันน่าจะมั่นคงถูกไหมครับเพราะมันเป็นสินค้าที่ต้องขายตลอดเวลาเราก็อาจจะสามารถมาใส่จิตตะโน้ตแบบนี้ได้ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมใส่คำถาม8ข้อที่สำคัญกับการลงทุนถ้ามัน yes ทั้ง8ข้อเนี่ยมันเป็นหุ้นที่ดีมากแล้วล่ะครับข้อแรกก็คืออะไรครับไปแบบเร็วๆนะครับปัจจัย4ครับสินค้าตัวนี้เป็น basic need หรือเปล่าอย่างถ้าเป็นตัว CR Bart เนี่ยก็จะเป็นอะไรครับขายอุปกรณ์การแพทย์ก็จะรู้ว่าเป็น basic need แต่มันจะไม่ได้ need ขนาดคนทั้งโลกมัน need สำหรับ patients อยู่แล้วมันไม่ใช่เครื่องดื่มที่คนกินทั้งโลกหรือว่าขายไม่ได้เพราะนั้นอันนี้ก็เป็น basic need ข้อที่2สำคัญถัดขึ้นมาบางคนบอกว่าปัจจุบันมือถือรถยนต์ก็เป็นปัจจัย4ที่คนต้องซื้อเหมือนกันเป็นของที่คนจำเป็นต้องใช้แต่ถ้าข้อ2เป็นไงครับต้องถามเพิ่มขึ้นมาว่าแล้วสินค้าที่เราทุกคนต้องใช้เนี่ยมัน consumable กับ repeatable หรือเปล่าใช้ซ้ำบ่อยแค่ไหนถ้าเป็นอาหารน้ำดื่มกินทุกวันใช้ทำทุกวันธุรกิจที่ทำอะไรแบบนั้นจะยิ่งดีในขณะที่ธุรกิจที่ขายรถยนต์หรือขายตัว electronic device จะเห็นว่ามีความเสี่ยงสูงหลายๆบริษัทก็ล้มละลายไปเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าซื้อสินค้าไปทีนึงเนี่ยอีก 2-3 ปีก็ยังใช้ได้หรืออีก 2-3 ปีอาจจะมีบริษัทที่มีเทคโนโลยีใหม่ที่ดีกว่ามาสร้างแล้วชนะได้ก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าข้อ1ผ่านข้อ2ไม่ผ่านก็อาจจะต้องคิดหนักมากขึ้นว่าธุรกิจกำลังอยู่ในช่วงต้นของการเติบโตหรือเปล่าอย่างถ้าสมัย Apple เริ่มโตใหม่ๆเป็นไงครับคนยังไม่ใช้
สมาร์ทโฟนกันเยอะขนาดนี้ยังไม่ใช้แท็บเล็ตเยอะขนาดนี้ช่วงนั้นก็โตเร็ว Apple โตปีละประมาณ 60% ในช่วงนั้นแต่ช่วงนี้ที่คนจำนวนมากบนโลกใช้แล้วเห็นไหมครับอัตราการเติบโตก็จะลดลงเพราะฉะนั้นถ้าเราจะชัวร์ว่าสินค้าจะไม่ repeatable เนี่ยควรจะไปลงทุนตั้งแต่แรกๆตอนที่เขาขยาย market มากกว่าตอนที่ market อิ่มตัวแล้วเท่านั้นเองข้อ3ก็คือธุรกิจนี้เป็น cash business หรือเปล่ายิ่งธุรกิจมีรายรับเป็นเงินสดได้มากเท่าไหร่ธุรกิจก็ยิ่งมั่นคงขึ้นเท่านั้นถูกไหมครับถ้าธุรกิจได้รายรับเป็นเงินเชื่อมากก็คือ account receivable เยอะเนี่ยเป็นไงครับอาจจะล้มทั้งกระดานคือลูกหนี้ไม่มีตังค์จ่ายเราก็ซวยไปด้วยตอนเศรษฐกิจแย่เพราะฉะนั้นถ้าได้เงินสดก็จะดีตรงนี้ก็แสดงว่าหมายถึงพวกกลุ่มรีเทลอะไรก็จะใช่ครับหรือโรงพยาบาลค้าปลีกหรืออะไรอันนั้นก็จะยิ่งดีขึ้นถูกไหมครับหรือธุรกิจที่เป็นร้านอาหารหรืออะไรที่เข้าถึงลูกค้าเยอะๆแล้วก็มันอิงมากับข้อ4ด้วยนะครับลูกค้าเยอะๆแล้วยิ่งจ่ายเป็นเงินสดแบบเนี้ยธุรกิจก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้นเองแต่อย่างที่บอกนะครับใน8ข้อถ้า2ข้อนี้อาจจะไม่ใช่แต่ว่าเรามีส่วนอื่นที่ใช่แล้วมั่นใจว่าธุรกิจนี้มันดีจริงก็สามารถลงทุนได้เหมือนกันแต่ถ้าใช่ทุกข้อก็ยิ่งเพอร์เฟกต์ที่สุดนะครับอันนี้ถามว่ากลุ่มลูกค้าเป็นแมสหรือเปล่าก็จะพบว่าถ้าเราไปอ่านแบบคร่าวๆเนี่ยใน annual report เขาบอกว่าลูกค้าเขาอยู่ใน100 กว่าประเทศทั่วโลกมันก็เหมือนจะแมสถูกไหมแต่ถ้าเราไปอ่านเยอะขึ้นเราก็พบว่าอะไรครับลูกค้าที่เป็น distributor เจ้าใหญ่ของเขาเนี่ย account for ประมาณ 9% ของ revenue เราก็จะรู้แล้วว่าแบบนี้ก็มีความเสี่ยงว่าถ้า distributor เจ้านี้เป็นอะไรไปธุรกิจรายได้ก็น่าจะหายไป 10% กำไรก็ลด 10% วูบเดียวซึ่งมันก็เยอะถูกไหมครับทุนก็ต้องตกแรงเหมือนกันก็มีความเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะซื้อหุ้นแบบนี้เราก็ต้องคอยตามข่าวเหมือนกันว่าเขามีปัญหาอะไรกับเจ้าใหญ่หรือเปล่าถ้ายังไม่มีก็ยังสบายใจได้แล้วก็การลงทุนอย่าไปเชื่ออะไรมากเชื่อตัวเองและเชื่อสิ่งที่เราอ่านที่เป็นแฟกต์ล้วนๆนะครับต่อให้ในงบการเงิน annual report เขาจะบอกว่า distributor เจ้านี้อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่ออะไรเงี้ยก็อย่าไปคิดอะไรมากเพราะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เราก็ต้องคอยติดตามให้ดีเชื่อตัวเองและก็คือเขาเรียกว่าเป็นตัวป้องกันความเสี่ยงเราระดับหนึ่งเพราะถ้าเรามีตรงนี้โน้ตไว้แล้วเนี่ยทุกครั้งที่เราเข้ามาหุ้นตัวนี้เราจะรู้เลยว่าส่วนไหนที่เราต้องให้ความสำคัญบ้างนะครับราคาขายสินค้าเพิ่มได้ไหมก็ได้ถูกไหมครับอุปกรณ์การแพทย์เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ Economic Mode มีไหมถามว่าไม่ค่อยมีก็คือเพราะว่าอะไรครับ Economic Mode คือป้อมปราการของธุรกิจง่ายๆคือ barrier of entry พวกนั้นไม่มีเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งก็คือต้อง spend money R&D แล้วก็ไม่ได้มีจุดแข็งที่ชัดต่อให้ผลิตไปได้เรื่อยๆอุปกรณ์เหมือนเดิมแต่อยู่ๆมีบริษัทหนึ่งที่ผลิตเทคโนโลยีที่ดีกว่าเร็วกว่าและราคาถูกกว่าไปขายทุกโรงพยาบาลก็ต้องไปซื้อเขาอยู่ดีมันก็จะคล้ายๆกับ BlackBerry ใช่ไหมครับที่เป็นสมาร์ทโฟนกับ Apple เนี่ยช่วง BlackBerry ดีๆก็ไม่มีปัญหาแต่พอมีคนคิดเทคโนโลยีที่ดีกว่าขึ้นมาขายในราคาเท่ากันคนก็แห่ไปซื้อเทคโนโลยีใหม่เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มี Economic Mode มากในทางกลับกันถ้าเป็นธุรกิจที่ Economic Mode สูงๆเช่น Google ก่อน Google เอา Price Line ก็ได้ครับก็ง่ายๆก็คืออะไรครับ Price Line ยิ่งขยายเป็นไงครับคนก็เข้าเว็บเยอะขึ้นราคาโรงแรมก็ต่ำลงเรื่อยๆที่คนจะจองเพราะฉะนั้นคู่แข่งที่เข้ามาใหม่จะไม่สามารถไปดิวปัจจุบันเขาดิวกับโรงแรมหลายแสนโรงแรมอย่างเงี้ยถ้าอยู่ๆวันนี้เราเพิ่งเปิดธุรกิจใหม่ไปแข่งกับ Price Line ไม่มีทางจะดิวได้เท่าเขาราคาก็ไม่เท่าพอราคาไม่เท่าถูกไม่เท่าเขาคนก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าเว็บเราเลยก็ไปซื้อ Price Line อย่างเดียวหรือว่า Google เองเป็นไงครับถ้าสมมุติว่าเราเซิร์ช Google แล้วก็พบว่า competitive advantage ที่สูงสุดของ Google คือตัวนี้ถูกไหมครับมันไม่ใช่แค่อัลกอริทึมธรรมดาแล้วมันคือความเร็วในการหาเว็บด้วยเพราะว่า Google เริ่มทำมาตั้งแต่สมัยยังมีเว็บแค่หลักล้านปัจจุบันเป็นหลักพันล้านอย่างเงี้ยถ้าอยู่เราตั้งเว็บขึ้นมาใหม่ทำอัลกอริทึมใหม่กว่าจะพิสูจน์ได้ว่าจะใช้กับเว็บทั้ง 6,000 ล้านได้ดีจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยต้องเสียเงินค่าเซิร์ฟเวอร์ค่าเวลาในการต้องไปเก็บข้อมูลทั้งแบบพันล้านเว็บแล้วต้องมานั่งพิสูจน์ปรับอะไรใหม่หมดเนี่ยก็ยากแล้วเพราะฉะนั้นต่อให้คิดอัลกอริทึมดีกว่า Google ได้แต่ถ้าต้องใช้เวลาในการค้นหานานกว่าเยอะๆคนก็ไม่จำเป็นต้องใช้เพราะ Google ก็ดีเพียงพอที่จะใช้แล้วเท่านั้นเองมันก็จะเป็นเรื่องของอะไรครับ switching cost ที่คนไม่อยากเปลี่ยนถ้ามันไม่ได้ดีกว่ากันแบบเห็นขาดชัดๆเหมือนเวลาที่เราอะไรครับ
เราขี้เกียจเปลี่ยนค่ายมือถือถ้ามันไม่ได้แย่มากจริงๆถูกไหมเพราะมันมีต้นทุนที่เราต้องเหนื่อยเท่านั้นเองข้อ7นะครับเป็นธุรกิจที่อยู่ในอินดัสทรีที่ดีและกำลังเติบโตหรือเปล่าก็ตอบว่าไม่ใช่เพราะว่ามันค่อนข้างอิ่มตัวแล้วก็คู่แข่งเยอะมากอุปกรณ์การแพทย์แล้วก็ปัจจุบันโตมาจาก emerging market เป็นหลักธุรกิจในโลกพัฒนาแล้วก็ค่อนข้างอิ่มตัวมากเท่านั้นเองสุดท้าย other เป็นไงครับมี legal issue เยอะอย่างเงี้ยถ้าอยากรู้ว่าอะไรก็ไปอ่านได้แต่เรารู้ว่าอุปกรณ์การแพทย์เขามีเรื่องฟ้องร้องกันเยอะก็มีความเสี่ยงแล้วก็อะไรครับกำไรในแต่ละควอเตอร์ผันผวนไอ้แบบเนี้ยมันก็จะทำให้เรารู้ได้ชัดว่าอะไรครับอย่างน้อยเวลาเราซื้อหุ้นถ้าเราไปดูตัวนี้ถ้าเราไปดูแล้วโน้ตไว้เราจะไม่ตกใจกับการที่กำไรอาจจะขัดรายได้หรือกำไรลดลงแค่ควอเตอร์2ควอเตอร์เพราะอย่าง Intuit เป็นไงครับขายซอฟต์แวร์ทำภาษีที่อเมริกากำไรหลักๆก็จะมีอยู่แค่ไตรมาสเดียวไตรมาสอื่นๆก็ค่อนข้างจะน้อยหรือขาดทุนไปเลยแบบเนี้ยถ้าเรามีโน้ตไว้ใน Intuit ว่ามันคือโปรแกรมอะไรขายเมื่อไหร่ช่วงเดือนไหนทำกำไรได้แบบไหนเราจะไม่ตกใจแล้วถ้าคนอื่นตกใจเพราะเห็นมันขาดทุนมันจะเป็นโอกาสในการซื้อหุ้นของเราได้เลยแบบนั้นเพราะจะเห็นว่าอันนี้ก็เป็นธุรกิจที่ดีเห็นไหมครับก็ขึ้นเรื่อยๆค่อนข้างเป็นเจ้าตลาดแล้วก็อะไรครับ slow organic growth ต้อง M&A merging and acquisition ไปเรียบร้อยแล้วคือมันเป็นการเติบโตที่อยู่ในเฟสท้ายๆสุดแล้วธุรกิจที่ดีรายได้ควรจะเติบโตอยู่ไม่กี่แบบครับแบบแรกที่สุดก็คือขยาย market share ให้ได้ค่อยๆเติบโตขึ้นแย่ง market share พอขยาย market share เต็มแล้วทำไงครับเพิ่ม product line อย่างเงี้ยเห็นไหม Apple ขยายเต็มสมาร์ทโฟนเริ่มโตขึ้นเยอะแล้วก็มาทำแท็บเล็ตต่อเพิ่ม product line พอเพิ่ม product line เสร็จแล้วเป็นไงครับก็ต้องขึ้นราคาถ้าคนใช้เต็มแล้วแต่ข้อเสียของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์หลายครั้งหลายคราคือขึ้นราคาไม่ได้เพราะมันมีคนที่ทำได้ราคาถูกกว่าอันนี้ก็เลยลำบากต่างจากอะไรครับธุรกิจอาหารที่เราจะเห็นว่าแม้แต่ข้าวธรรมดาอย่างผัดกะเพราสมัยก่อนจานละ15เดี๋ยวนี้กินจานละ40แบบเนี้ยขึ้นได้เพราะเป็นสิ่งจำเป็นแล้วคนต้องใช้นั่นเองและสุดท้ายก็คือหลังจากที่ขยายตลาดไม่ได้แล้วสินค้าขายโปรดักต์ไลน์ใหม่ไม่ได้แล้วขึ้นราคาสินค้าไม่ค่อยได้แล้วก็คืออิ่มตัวแล้วได้ตามเงินเฟ้ออย่างเดียวสุดท้ายที่ต้องทำก็คือM&A ไปกว้านซื้อธุรกิจใหม่ business unit ใหม่เข้ามาเพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการใช้จิตตโนตที่ดีแล้วก็อีกอันนึงที่จะดีขึ้นก็คืออะไรครับเซฟไฟล์เก็บไว้ด้วยอย่างอันนี้มีอะไรครับบอกว่าดีคอนมีกำลังผลิตแผ่นพื้นเสาเข็มบ้านพักอาศัยสูงสุดในประเทศอะไรที่สำคัญเก็บมาเลยการลงทุนแบบนี้เนี่ยมันจะเหมือนเราอะไรครับเข้าฟิตเนสหรือว่า building muscle ก็คือแรกๆอาจจะเหนื่อยแต่หลังๆยิ่งเรามีข้อมูลเก็บไว้เยอะเราจะยิ่งสบายขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะเหลือบริษัทที่ดีแล้วเราจะรู้ได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่ซื้อได้ราคาไหนที่ซื้อได้เนี่ยจะสบายมากแล้วก็เวลาเราไปเห็นบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์หรือข่าวของผู้บริหารหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถเซฟมาเก็บในจิตตโน้ตได้เราก็สามารถอะไรครับกลับมาอ่านตามไทม์ไลน์พีเรียดได้เลยว่าโบรกเขาวิเคราะห์ว่าอะไรกำไรจะเป็นยังไงแล้วมันเป็นจริงตามนั้นแค่ไหนแบบนี้ครับมันก็จะมีข้อมูลในการตัดสินใจมากขึ้นโดยทุกอย่างรวมกันอยู่ที่เดียวก็คือที่จิตตโน้ตเท่านั้นเองนะครับฟีเจอร์สำคัญอีกอย่างก็คือตัวจิตตแท็กนะครับจิตตแท็กมีขึ้นอยู่ตรงนี้ครับปกติถ้าเราไปเข้าหุ้นธรรมดาเนี่ยเอาหุ้นธรรมดาสักหุ้นหนึ่งจะเห็นว่าจิตตะจะมีบอกเซกเตอร์กับอินดัสทรีของหุ้นให้เป็นการจัดกรุ๊ปของหุ้นซึ่งจิตตะรับมาจากรอยเตอร์ทีนี้ถ้าเราดูจิตตะแล้วไปอ่านงบการเงินเองแล้วหรืออ่านข้อมูลข่าวเนี่ยเราอาจจะอยากจัดประเภทของหุ้นในรูปแบบของเราเองที่เรารู้ว่านี่คือหุ้นอะไรหุ้นเทิร์นอลาวหุ้นไซเคิลหุ้นปั่นหุ้นแบบยอดเยี่ยมอะไรก็ได้ก็สามารถมาทำได้โดยสามารถเพิ่มแท็กตรงนี้ได้เองเห็นไหมครับแล้วก็ใส่อะไรไปก็ได้ถ้าอย่างดีคอนเนี่ยก็จะเห็นว่าผมก็ยังใส่เป็นหุ้นไซเคิลแบบนี้ก็สามารถทำได้ว่าสุดท้ายรายได้ไม่ได้สม่ำเสมอเพราะมันอิงกับอสังหาซึ่งอสังหาบางช่วงก็มีดาวบ้างแต่ระยะยาวแล้วมันก็ยังเป็นไซเคิลที่เป็นภาพใหญ่ตามประเทศนั่นเองถ้าเป็นหุ้นอย่างนี่ BBL เห็นไหมครับสมมุติเราไปใส่ว่าหุ้นWonderful แบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปหาหุ้น Wonderful ก็สามารถมาเซิร์ชในนี้ก็ได้นะครับ Wonderful หรือว่าไปคลิกที่แท็ก
ก็ได้ ก็จะทำให้เราเข้าถึงหุ้นที่เรามาร์กเอาไว้ทั้งหมดว่า Wonderful แล้วก็อะไรครับหุ้นที่ Wonderful ทั้งหมดก็สามารถเอามาเรียงตามจิตตะ ranking ได้อีกทีเพราะนั้นทุกหุ้นที่เราคิดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามเราสามารถมาประเมินว่าน่าจะลงทุนหุ้นไหนสูงสุดได้ด้วยการใช้จิตตะแท็กคู่กับ ranking เท่านั้นเองเฮิร์ตมากๆเราอาจจะแท็กมันไปเลยก็ได้อะไรสักอย่างที่ทำให้เราจะไม่กลับไปหุ้นตัวนี้อีกแล้วเพราะบางทีก็ลืมนะครับอีกอย่างหนึ่งมาเสริมขึ้นนะครับเห็นหุ้นตัวนี้ก็เลยเสริมขึ้นถ้าอย่างอิตาเลียนไทยเนี่ยถ้าเราตัดเส้นสีฟ้าออกไปตัดราคาหุ้นออกไปเป็นไงครับเราจะพบว่าผ่านไป 5-6-7 ปีเนี่ยมูลค่าของบริษัทที่เหมาะสมมันวิ่งอยู่ที่เดิมเพราะนั้นราคาหุ้นมันเลยไม่สามารถวิ่งไปไหนได้เพราะสุดท้ายในเชิงธุรกิจและบริษัทก็เหมือนเดิมถูกไหมครับต่างจากธุรกิจที่เราเห็นหลายๆตัวที่ค่อนข้างดีมากว่าในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมูลค่าทางธุรกิจเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับและราคาหุ้นก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆหรือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็อย่าง SCB Life เนี่ยนะครับหรือว่า Home Pro ก็ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเร็วมากเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดถ้าจะลงทุนได้ง่ายสุดก็คือลงทุนในบริษัทที่มูลค่ากำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นเองถ้าอย่างกลุ่มสื่อเนี่ยจะเห็นว่าอะไรครับทีวีดิจิตอลช่วงที่ปั่นกันขึ้นไปก็สูงมากแล้วมูลค่าก็ร่วงลงเกินกว่าความเป็นจริงถูกไหมครับมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเกินกว่าความเป็นจริงเยอะแล้วพอเริ่มดำเนินการจริงๆทุกบริษัทตอนนี้ขาดทุนกันทั่วหน้าเนี่ยทุกบริษัทกำไรลดลงทั่วหน้าเพราะค่าโฆษณากระจายมากแบบนี้ครับก็จะผิดพลาดได้ถ้าซื้อตอนสูงเกินไปหรืออย่าง Workpoint เองก็ตามก็เป็นบริษัทที่ดีแต่ในช่วงนั้นราคามันก็แพงเกินไปเพราะนั้นถ้าซื้อตอนนั้นมีโอกาสที่อะไรครับจาก50กว่าบาทเหลือประมาณ29ก็ตกลงมา 60% อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน 40-50% อย่างเงี้ยครับและก็ไม่รู้ว่าอะไรครับแบบเนี้ยคาดการไม่ได้เลยว่าเมื่อไหร่ราคาหุ้นจะกลับไปที่เดิมถูกไหมเพราะว่าราคาหรือมูลค่าที่เหมาะสมมันก็ยังดิ่งลงอยู่ถ้าเราเห็นว่ามันกำลังจะขึ้นมันยังพอคาดการได้บ้างแต่นี่ไม่มีเลยอย่างเงี้ยแล้วถ้าจะขึ้นอีกทีเราไม่รู้ว่าจะมีข่าวอะไรมาปั่นกระแสอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แบบนี้ก็คือ no clue มากๆอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นพยายามอย่าไปซื้อหุ้นที่ราคาแพงเท่านั้นเองโดยหลักนี่ก็จะเป็นฟีเจอร์ทั้งหมดที่ให้เราไปใช้งานจิตตะได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ที่เรียกว่า simply จิตตะเพราะว่าอะไรครับมันทำให้การลงทุนเป็นเรื่องง่ายๆได้สบายๆนั่นเองนะครับ